ผมจะลองใส่นะครับ5 โอเคครับเพื่อนๆผมทีจาก Xmaker สุดสัปดาห์นี้นะครับผมจะมาทำโปรเจกต์นะครับจำลองการทำงานของตู้ล็อกเกอร์นะครับที่ใช้พาสเวิร์ดนะครับในการล็อกแล้วก็ปลดล็อกโดยผมจะใช้เจ้าตัว Magnetic Lock นะครับหรือว่าตัวกรอนไฟฟ้าตัวนี้นะครับในการเป็นตัวล็อกแล้วก็ปลดล็อกตู้ของเรานะครับโดยเราจะใช้ตัวคีย์แพดนะครับ 4x4 ตัวนี้นะครับเป็นตัวป้อนพาสเวิร์ดนะครับโดยแสดงผลนะครับข้อความต่างๆนะครับผ่านทางหน้าจอ LCD นะครับแล้วก็เราจะต้องใช้นะครับเจ้าตัวโมดูลนะครับรีเลย์นะครับ12 โวลต์นะครับ1ตัวซึ่งเป็นโมดูลสำเร็จรูปนะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดเอาไว้นะครับข้างล่างคลิปนี้นะครับและแน่นอนครับพระเอกของเรานะครับ Arduino นะครับซึ่งจะเป็นตัวควบคุมการทำงานนะครับทั้งหมดของตู้นี้ในส่วนของโค้ดโปรแกรมนะครับผมจะให้หมดเลยนะครับฟรีๆเพื่อนสามารถที่จะดูรายละเอียดนะครับโค้ดนะครับทั้งหมดนะครับได้ที่ข้างล่างคลิปรวมถึงวงจรนะครับต่างๆในการประกอบนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทำงานเอาไปใช้นะครับประกอบไปก๊อปปี้ไปทำอะไรนะครับได้เลยนะครับตามที่เพื่อนๆอยากจะได้นะครับหรือจะไปประยุกต์ใช้อะไรนะครับได้เลยนะครับเต็มที่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองประกอบวงจรนะครับแล้วก็อัพเบิร์นนะครับโค้ดลง Arduino เดี๋ยวเรามาลองทดลองเลยนะครับว่าการทำงานจริงแล้วเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูเลยครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเบิร์นโปรแกรมนะครับโคดดิ้งนะครับลงไปที่ Arduino เรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมได้ทำการต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวในส่วนของวงจรแล้วก็โปรแกรมเนี่ยผมก็ยังจะโพสต์ไว้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆสามารถคลิกดูได้ในรายละเอียดข้างล่างคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะสามารถใช้งานเจ้าตัวระบบล็อกนะครับตู้โดยใช้พาสเวิร์ดของเราได้ยังไงนะครับเบื้องต้นนะครับวิธีการก็คือเราจำเป็นที่ต้องใส่พาสเวิร์ดแรกนะครับซึ่งเป็นพาสเวิร์ดที่ผม default ไว้ในโปรแกรมนะครับซึ่งก็คือ1 2 3 4นะครับลงไปนะครับเพื่อทำการปลดล็อกนะครับตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเจ้าตัว Magnetic Lock เนี่ยทำการล็อกอยู่นะครับคือไม่สามารถเปิดประตูได้เดี๋ยวผมจะลองปลดล็อกดูนะครับผมกด1 2 3 4แล้วกันตรงนี้หน้าจอโชว์ว่า enter password นะครับใส่ครับ1 2 3 4โอเคตอนนี้เจ้าตัว Magnetic Lock ของเรานะครับก็คือดึงกลับนะครับ unlockตอนนี้เหมือนว่าหน้าจอแสดงผลมีปัญหานะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรเดี๋ยวลองดูก่อนว่าฟังก์ชันทำงานมันทำงานเหมือนเดิมหรือเปล่าปกติแล้วถ้าเกิดจะปลดล็อกต้องกดสี่เหลี่ยมดอกจันค้างไว้ยังทำงานได้อยู่เหมือนเดิม1 2 3 4โอเคคือตอนนี้เหมือนว่าฟังก์ชันการทำงานยังปกติอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้โอเคผมคิดว่าปัญหาน่าจะเป็นที่ตัวหน้าจอแสดงผลอย่างเดียวนะครับตัว LCD แล้วก็ผมคิดว่าปัญหาน่าจะมาจาก noise นะครับที่มาจากเจ้าตัว Magnetic Lock ของเรานะครับโอเคยังไงเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมขอลองแก้ปัญหาก่อนผมคิดว่าน่าจะใช้วงจร low pass filter นะครับแก้ปัญหาเจ้าตัว noise ที่มาจากเจ้าตัวMagnetic Lock ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองหาอุปกรณ์นะครับที่ผมพอหาได้ใน lab แล้วลองแก้ปัญหาดูก่อนนะครับดูว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาได้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าโค้ดนะครับในส่วนของฟังก์ชันการทำงานเนี่ยมันเวิร์กแล้วล่ะแต่เดี๋ยวคอนเฟิร์มอีกทีนึงนะครับหลังจากที่ผมแก้ปัญหาเรื่อง noise เสร็จเดี๋ยวขอเวลาผมสักครู่นะครับเดี๋ยวผมลองแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อวงจร low pass filter นะครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของสัญญาณรบกวนนะครับหรือว่า noise นะครับที่มาจากเจ้าตัว Magnetic Lock นะครับตัวนี้นะครับที่เข้ามากวนนะครับระบบนะครับทำให้หน้าจอ LCD ของเราเนี่ยเพี้ยนไปนะครับการทำงานผิดเพี้ยนไปโดยตอนนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นก็คือผมหา L นะครับแล้วก็ตัว C นะครับที่ผมหาได้ใน lab เนี่ยมาต่อนะครับแล้วก็จะมีตัวไดโอด1ตัวนะครับเพื่อมาป้องกันปัญหาเรื่องของสัญญาณ back EMF นะครับที่มาจากเจ้าตัว Magnetic Lock ของเราเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของวงจรทั้งหมดเนี่ยรวมถึงเจ้าตัว low pass filter แล้วก็ไดโอดตัวนี้ผมก็ยังจะให้เพื่อนๆนะครับรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยข้างล่างคลิปเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่าเราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับแล้วก็การทำงานของโปรเจกต์ของเราเนี่ยทำงานยังไงเบื้องต้นนะครับจะเห็นว่าตอนนี้หน้าจอ LCD ของเราแสดงผลว่า enter password นะครับก็คือจำเป็นที่ต้องใส่ password ซึ่งเป็น password default นะครับจากโปรแกรมที่ผมเขียนไปเข้าไปก่อนนะครับเพื่อทำการปลดล็อกเจ้าตัวMagnetic Lock นะครับผมจะใส่ password default นะครับก็คือ1 2 3 4นะครับผมจะกด1 2 3 4โอเคตอนนี้ขึ้นว่า welcome back master นะครับหน้าจอแสดงผลว่า unlock นะครับแล้วก็สังเกตเห็นว่าตอนนี้ตัว magnetic lock นะครับตัวกรอนเนี่ยโดนดึงกลับไปนะครับสามารถที่เราจะถ้าเป็นตู้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดตู้นะครับเอาของออกเอาของเข้านะครับจัดการงานต่างๆของเรากับตู้ได้นะครับให้เรียบร้อยนะครับโอเคตอนนี้ผมจะยังไม่เปลี่ยน password นะครับผมจะลองสาธิตให้เพื่อนๆดูก่อนว่าถ้าเราใช้ password นี้นะครับในเมื่อปลดล็อกแล้วถ้าเกิดเราจะ unlock เรา unlock ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะต้องการที่จะล็อกประตูกลับไปเหมือนเดิมไปทำยังไง
ผมสมมุติว่าตอนนี้ผมได้ทำงานเรียบร้อยแล้วผมต้องการที่จะปิดประตูผมก็จะกดตัวดอกจันนะครับค้างไว้ตอนนี้ก็ขึ้นว่า lock นะครับก็คือประตูล็อกเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ตัว magnetic lock ก็กลับมานะครับในตำแหน่งล็อกเหมือนเดิมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะสาธิตวิธีการเปลี่ยนพาสเวิร์ดนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับเหมือนเดิมครับเราจะต้องใส่พาสเวิร์ดเดิมที่เรามีอยู่นะครับซึ่งเป็นพาสเวิร์ด default 1 2 3 4เข้าไปก่อนนะครับผมจะใส่พาสเวิร์ดนะครับ1 2 3 4โอเคตอนนี้ unlock แล้วนะครับคราวนี้จากที่เขียนโปรแกรมเอาไว้เรียบร้อยนะครับการที่จะเปลี่ยนพาสเวิร์ดเนี่ยเราต้องเข้ามาให้อยู่ในโหมด unlock ก่อนจากนั้นเนี่ยให้เรากดเจ้าตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับค้างไว้หน้าจอ LCD ก็จะขึ้นแสดงผลว่า set new password นะครับเราสามารถที่จะใส่พาสเวิร์ดใหม่ของเราไปได้4ตัวเหมือนเดิมคราวนี้ในที่นี้ผมจะลองใส่เป็น5555นะครับจำง่ายนะครับผมใส่พาสเวิร์ดไปแรกก่อนนะครับ5555จะมีการให้คอนเฟิร์มพาสเวิร์ดนะครับผมจะลองสาธิตว่าถ้าเกิดผมใส่พาสเวิร์ดผิดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเช่นผมใส่เป็น5556โอเคตอนนี้ก็จะขึ้นว่า password not match นะครับยังคง unlock เหมือนเดิมโอเคผมจะลองเปลี่ยนให้เป็นพาสเวิร์ดที่ถูกต้องจริงๆนะครับก็คือ5555นะครับก็คือใส่2ครั้งนะครับเริ่มจากการกดสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมครับค้างไว้โอเค set new password นะครับกดไปเลย5555 confirm password นะครับ5555โอเค new password is 5555นะครับแล้วก็ผมเขียนเอฟเฟกต์ลูกเล่นไว้นิดหน่อยนะครับในการเซฟนะครับจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานอะไรแต่ว่าเพื่อความสวยงามโอเคตอนนี้ตู้เรายังคง unlock อยู่นะครับแต่ว่าพาสเวิร์ดเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองล็อกประตูนะครับแล้วลองใส่พาสเวิร์ดใหม่ดูครับผมล็อกประตูเหมือนเดิมปึ๊บโอเคตอนนี้ magnetic lock ได้ทำงานนะครับล็อกเรียบร้อยแล้วลองใส่พาสเวิร์ดเก่าก่อนดีกว่า1 2 3 4ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าซึ่งมันควรจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมลองใส่1 2 3 4โอเคพาสเวิร์ด incorrect นะครับไม่ถูกต้องนะครับขอลองใส่พาสเวิร์ดใหม่นะครับ555นะครับ5555เรียบร้อยครับตอนนี้พาสเวิร์ดถูกต้องนะครับประตูของเราunlock พร้อมที่จะทำงานนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะล็อกกลับไปเหมือนเดิมนะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วเกิดมีอาการไฟดับขึ้นมาพาสเวิร์ดใหม่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันยังจะใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับผมจะลองปิด power supply นะครับตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าตอนนี้ระบบไฟของเราทั้งระบบเนี่ยดับลงนะครับหน้าจอ LCD ก็ดับแต่ถึงแม้ว่าไฟจะดับเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัว magnetic lock เนี่ยก็ยังคงล็อกอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ไฟดับนะครับของหรือว่าอะไรก็ตามที่เพื่อนใส่ไว้ในตู้ก็ยังคงปลอดภัยนะครับไม่สามารถมีใครเข้ามาปลดล็อกตู้ได้นะครับโอเคผมจะลองเปิดไฟนะครับโอเคเมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตัว magnetic lock นะครับมีการสั่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยเกิดจากการที่ว่าผมเนี่ยใช้พินนะครับเป็นขา13ซึ่งทุกครั้งที่เราเปิด Arduino ใหม่เนี่ยขา13เนี่ยมันจะมีการกระพริบนะครับทำให้มันก็เหมือนกับว่าเราจ่ายสัญญาณเพื่อปลดล็อกไอ้เจ้าตัว magnetic lock เนี่ยอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขปัญหานี้โดยการที่จะเปลี่ยนไปใช้พินอื่นได้นะครับจะเป็นพินใดๆก็ได้ที่ยังเหลืออยู่นะครับโอเคในเบื้องต้นผมยังขอใช้พิน13อยู่แต่ว่าคราวนี้ผมจะลองดูนะครับว่าถ้าผมใส่พาสเวิร์ด5555นะครับที่เราได้เปลี่ยนไปใหม่เนี่ยมันยังเซฟแล้วก็ยังจำพาสเวิร์ดเดิมที่เราเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับผมจะลองใส่นะครับ5555โอเคครับตอนนี้ประตูของเราก็ทำการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วแสดงว่าต่อให้ไฟดับพาสเวิร์ดที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็ยังสามารถจดจำได้เหมือนเดิมเพราะว่าตรงเนี้ยผมได้เก็บพาสเวิร์ดเนี้ยไว้ใน e-square prom ซึ่งเป็นหน่วยความจำที่ถาวรนะครับไม่ว่าไฟจะดับยังไงเนี่ยมันก็ยังถูกเก็บค่าไว้แล้วก็เอามาอ่านค่าได้เหมือนเดิมทุกครั้งที่กลับมาเปิดใช้งาน Arduino ของเรานะครับโอเคปลดล็อกเหมือนเดิมครับล็อกเหมือนเดิมเรียบร้อยลองใส่1 2 3 4หรือพาสเวิร์ดอื่นๆที่ไม่ใช่นะครับเช่น1 2 3 2ก็ได้ครับ1 2 3 2โอเค incorrect นะครับจะลองใส่อันอื่นที่ไม่ใช่นะครับ5556ก็ได้ครับ5557สมมุติก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่พาสเวิร์ดที่ถูกต้องเนี่ยก็จะไม่สามารถปลดประตูของเราได้นะครับก็สาธิตให้ดูก็ตอนนี้ก็คือมีเพียงเท่านี้นะครับก็จะให้เห็นว่าวงจร low pass filter ของเราเนี่ยสามารถแก้ปัญหา noise ที่มารบกวนเจ้าตัวหน้าจอ LCD ได้ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหรือว่าใครที่เคยใช้งานหน้าจอ LCD อาจจะเจอปัญหานี้บ้างบางคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะครับก็สามารถจะลองนำวงจร low pass filter ของเราเนี่ยไปใช้แก้ปัญหาได้เพราะผมเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นผมคนเดียวที่เจอปัญหานี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะเจอก็น่าจะพอช่วยได้นะครับแล้วก็ส่วนในส่วนของทางโปรเจกต์นะครับตู้ล็อกของเราเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับไปต่อตู้นะครับแล้วก็ต่อเจ้าตัว magnetic lock เข้าไปนะครับหรือว่าจะลองไปประยุกต์ใช้งานอื่นๆที่เพื่อนๆ
คิดว่าเหมาะสมนะครับก็สามารถที่จะเอาไปทำได้หมดเลยจากข้อมูลที่อยู่ข้างล่างคลิปนะครับทั้งวงจรแล้วก็ในส่วนของโค้ดโปรแกรมนะครับผมก็ได้ให้รายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าอยากจะทำโปรเจกต์เนี้ยในการต่อตู้จริงๆแล้วก็ลองใส่ฟังก์ชันการทำงานอื่นๆเข้าไปนะครับก็อยากให้เพื่อนๆลองติดตามต่อในคลิปต่อๆไปของเรานะว่ายังจะเล่นอะไรกับเจ้าตัวโปรเจกต์ชุดนี้ได้อีกหรือเปล่านะครับแต่จริงๆสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามพวกเรา X Maker สวัสดีครับ